บางพื้นที่เนี่ยมันไม่สามารถจะทำฐานแผ่ได้ถ้ามันหลุดจากกรอบพวกนี้ก็ต้องพิจารณาขั้นต่อไปคืออะไรแต่ไม่ใช่ว่ารู้แค่นี้แล้วจบนะถ้าเข็มที่เป็นระบบฐานรากแผ่เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วก็มาเข็มต่อเอามุกมีอะไรถามพี่หรือเปล่าพอดีมีลูกค้าจะถามเรื่องฐานรากค่ะว่าจะต้องใช้ฐานรากประเภทไหนบ้างค่ะเดี๋ยวมาดูของคุณอะไรอะของคุณเปิ้ลค่ะของคุณเปิ้ลใช่ป่ะของคุณเปิ้ลนี่บ้านชั้นเดียวเลยเนาะค่ะตอนนี้พี่ไปดูที่มาแล้วก็เดี๋ยวเลือกใช้ฐานแผ่ก็ได้อันนี้เดี๋ยวบอกวิศวกรแล้วนะว่าเอาฐานแผ่โอเคค่ะนะครับโอเคขอบใจมากโอเคขอบคุณค่ะเมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับจากน้องๆต้องมานั่งไล่เรียงนั่งดูกันแทบทุกโครงการเลยบ้านทุกหลังเลยนะฉะนั้นในช่วงรู้ก่อนสร้างบ้านนะครับวันนี้พี่เอกก็เลยเอาหยิบในเรื่องของการเลือกใช้ฐานรากแต่ละประเภทนะครับมาใช้กับบ้านแต่ละหลังดีกว่าเอามาเล่าให้ฟังถือเป็นภาพใหญ่ๆแล้วกันเนาะพี่เอกไม่อยากลงดีเทลไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปยาวๆเอาคลิปสั้นๆแล้วกันฐานรากในบ้านเราที่เลือกใช้กับบ้านเนี่ยพี่เอกมองว่ามีอยู่3ประเภทแล้วกันนะครับเป็นฐานแผ่นะครับเป็นฐานรากที่เป็นเข็มตอกนะครับแล้วก็ฐานรากที่เป็นเข็มเจาะนะครับโอเคทั้ง3นี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวพี่เอกไล่เรียงให้ฟังเริ่มต้นด้วยอันที่รับน้ำหนักน้อยที่สุดนะครับในกระบวนการสร้างบ้านก็คือฐานรากแผ่นะครับเพราะฐานรากแผ่เนี่ยมันก็ตามชื่อเลยนะครับกรรมวิธีการทำงานก็คือเราจะใช้การเทคอนกรีตที่มีเหล็กเสริมข้างในนะครับให้มันมีพื้นที่ที่เป็นอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ตามแล้วแต่วิศวกรเขาคำนวณนะครับว่าต้องแผ่ไปในพื้นที่เท่าไหร่สมมติว่าบ้านหลังนี้นะครับต้องการให้รับน้ำหนักที่เสา1ต้นลงมาที่ฐานรากที่เป็นฐานแผ่ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก15ตันวิศวกรก็จะดูแล้วว่าพื้นดินตรงนั้นเนี่ยระดับที่ขุดลงไปสัก1เมตรเนี่ยมีความแข็งแรงมากพอรับน้ำหนักได้ที่ตารางเมตรละ20ตันฉะนั้นการที่เราทำฐานแผ่ความกว้างที่1เมตรคูณ1เมตรเนี่ยมันก็รับได้อย่างน้อย 15-20 ตันฉะนั้นการทำฐานแผ่มันก็ง่ายด้วยแล้วก็รับน้ำหนักได้พอสมควรแหละฉะนั้นบ้านที่มีน้ำหนักไม่เยอะมีโครงสร้างที่ไม่ต้องวุ่นวายไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่โตมากการใช้ฐานแผ่จึงตอบโจทย์ทีนี้บ้านไม่ได้จบแค่ชั้นเดียวดิครับมันก็จะมีบ้าน2ชั้นบ้าน3ชั้นบ้านชั้นเดียวขนาดใหญ่ขนาดเล็กบ้านชั้นเดียวนอร์ดิกนี่แบบก็คือแทนที่คุณจะมีผนังแค่2 เมตร 13 เมตรคุณทำผนัง6 เมตร 7 เมตรเลยแสดงว่าน้ำหนักที่ลงมาต่อ1จุดเนี่ยมันจะมากขึ้นเป็น2เท่าบางพื้นที่เนี่ยมันไม่สามารถจะทำฐานแผ่ได้โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแบบที่ดินอ่อนมากอย่างเช่นกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ยแต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับทางโซนระยองนี่ก็ดินแข็งมากแล้วก็ที่ติดกับภูเขาเนี่ยตรงนี้ดินก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับการเลือกใช้ฐานแผ่เนี่ยก็สามารถจะทำได้โดยที่บ้านยังมีความแข็งแรงมากๆถ้ามันหลุดจากกรอบพวกนี้ก็ต้องพิจารณาขั้นต่อไปคืออะไรก็ต้องเป็นเข็มตอกแล้วเพื่อที่จะมาทดแทนตัวฐานรากที่เป็นฐานแผ่นี้วิธีการของเขาก็คือคุณจะต้องตอกเข็มลงไปให้มันได้ระดับความลึกที่มันสามารถจะรับหนักได้อาจจะลึกประมาณ8 เมตร 10 เมตร 12 เมตรแม้กระทั่ง20 เมตรก็มีนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราไปตอกที่ไหนนะครับก็คือบางพื้นที่ดินมันนุ่มมากอย่างกรุงเทพสมุทรปราการที่พี่เอกบอกไปเนี่ยต้องใช้เข็มตอกที่มีความยาวมากๆเลยนะครับเข็มตอกก็จะมีขนาดของเขายิ่งขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแรงฟิกชั่นอันนี้พี่เอกไม่ขอพูดแล้วกันคือเอาประมาณว่าเป็นแรงที่เป็นแรงหนืดที่เอาไว้บีบตัวเข็มตอกที่มันตอกไปลึกๆเนี่ยมันจะมีแรงจับฐานรากระดับหนึ่งคือยิ่งตอกลึกมันก็ยิ่งจับแน่นขึ้นทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันมั่นคงแข็งแรงนะครับอันนี้ก็พิจารณาว่าถ้าเข็มที่เป็นระบบฐานรากแผ่เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วก็มาเข็มตอกทีนี้พอเข็มตอกมันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับเข็มตอกก็มีข้อด้อยคือเวลาที่เราตอกไปเนี่ยมันมีปั้นจันใหญ่ๆเนาะหลายตันเลยพอตอกไปปุ๊บปึ้งเนี่ยพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆข้างเคียงอย่างน้อย10 เมตรเนี่ยได้รับแรงสั่นสะเทือนแน่นอนฉะนั้นการทำเข็มตอกเนี่ยมันจะเหมาะกับพื้นที่กว้างๆสมมติเราข้างบ้านติดกันอย่างเงี้ยติดจากรั้วเรา2 เมตรก็เป็นบ้านแล้วอันนี้คือบ้านเขาเสียหายแน่นอนนะครับการใช้เข็มตอกนี่ก็ทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านข้างเคียงก็ใช้ไม่ได้อีกทำไงในเมื่อฐานรากแผ่ก็ทำไม่ได้แล้วเข็มตอกก็ทำไม่ได้มันก็เลยเกิดเข็มเจาะขึ้นมาเข็มเจาะเนี่ยก็คือเอามาทดแทนเข็มตอกเพราะว่าวิธีการคือคล้ายกันเลยแนวคิดในการคิดเรื่องการเอามารับน้ำหนักเหมือนกันแต่ข้อเด่นของเขาก็คือกรรมวิธีในการทำงานเนี่ยเขาไม่ต้องมาใช้ปั้นจันตอกแล้วใช้วิธีคือเจาะดินขึ้นไปเพื่อให้ดินตรงนั้นมันมี
มีโพรงมีความลึกเท่าที่เราต้องการแล้วก็เอาเหล็กเสริมเข้าไปแล้วก็กรอกคอนกรีตให้มันเป็นการหล่อเข็มหล่อคอนกรีตในดินเลยฉะนั้นในกรรมวิธีการทำงานเนี่ยมันก็เลยไม่มีการแรงสั่นสะเทือนใดๆทั้งสิ้นมันสามารถจะทำให้เกิดการทำงานได้ในที่แคบโดยที่ไม่กระทบต่อข้างเคียงนะครับทีนี้มันก็จะต้องมีหลักการคิดแล้วว่าเราจะเรียกอะไรก็คือฐานแผ่เนี่ยมันถูกสุดนะครับทำงานง่ายสุดก็เหมาะกับบ้านชั้นเดียวอย่างที่พี่บอกไปเนาะบ้านที่รับน้ำหนักได้ดินที่แข็งแรงพอฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะประหยัดแล้วแต่ถ้าเกิดพวกนี้เอามาอยู่แล้วเราเกิดไปสร้างในพื้นที่ที่ดินลุ่มก็ต้องใช้เข็มตอกแล้วก็ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่มันก็จำเป็นเพราะบ้านเราต้องการความมั่นคงแข็งแรงนะครับทีนี้ในกรณีที่โอเคข้างเคียงมันเกิดปัญหาแล้วบ้านมันสั่นบ้านมันร้าวเราทำไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดใช้เข็มตอกเราก็ต้องใช้เข็มเจาะก็ราคาก็แพงขึ้นมาอีกแต่มันก็ต้องจำเป็นเนาะฉะนั้นนี่คือหลักกว้างๆนะครับว่าพระเอกเลือกใช้ฐานรากแต่ละประเภทกับอาคารแต่ละอาคารยังไงแต่ไม่ใช่ว่ารู้แค่นี้แล้วจบนะมันก็ต้องมีในเรื่องของที่เป็นเทคนิคนะครับก็คือบ้านแต่ละหลังเนี่ยอย่างที่เด็กพูดตอนแรกคือบ้านที่เป็นชั้นเดียวก็จริงดันเป็นสไตล์นอร์ดิกไงคือจากเสาสูงแค่3เมตรสูงมัน6เมตร7เมตรแล้วก็ต้องก่อผนังสูงถึง6เมตร7เมตรแทนที่น้ำหนักมันจะลงมา 100% มันก็เพิ่มอีกเท่าตัวเป็น 200% ฐานแผ่ก็เอาไม่อยู่และเรื่องพวกนี้เราคิดเองไม่ได้นะครับเราต้องมีวิศวกรที่มาช่วยเราคิดมาช่วยเราคำนวณไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเดานะครับแต่อย่างที่พี่เอกเลือกคือเป็นคอนเซปต์ในการทำงานมากกว่าแล้วก็จะเลือกเข็มขนาดไหนฐานแผ่กว้างเท่าไหร่นะครับเข็มตอกนะครับมีไซส์นะมีขนาด i18 i22 30อะไรมีหมดนะครับแต่ละตัวเนี่ยมันแข็งแรงไม่เท่ากันถ้าเราเลือกใช้ที่มันเกินไปเราก็เสียเงินฟรีเลือกใช้ที่มันเล็กไปบางทีก็ต้องมาซ่อมเข็มมันก็ต้องมีเพราะว่าเราก็ต้องคำนวณก่อนว่าวิศวกรเขากำหนดมายังไงเข็มเจาะก็เหมือนกันมีขนาดนะครับเราก็ดูว่าต้องการขนาดเข็มเจาะไซส์เท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับทุกอย่างมีที่มาแต่ที่พี่เอกเล่าให้ฟังคือให้รู้ว่านี่คือคอนเซปต์ในการทำงานออกแบบแต่ดีเทลจริงๆมันต้องไปเวิร์กในเรื่องของการทำรายการคำนวณจากแบบที่เกิดการออกแบบแล้วก็ใส่วัสดุเรียบร้อยแล้วถึงไปคำนวณน่าจะได้ภาพกว้างๆกันไปพอสมควรนะครับในช่วงรู้ก่อนสร้างบ้านนะครับกับพี่เอกแบบบ้านสวยก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามนะครับทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์วันนี้น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเรื่องการเลือกฐานรากในการใช้กับบ้านพักอาศัยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ